วิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาค่าความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการหาค่าความเที่ยงตรงนะครับย้ำนะครับว่าเวลาเราพูดถึงความเที่ยงตรงเนี่ยถือว่าเป็นคุณสมบัติของเครื่องมือที่สามารถวัดได้ในสิ่งที่ต้องการวัดตามจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายใดจุดมุ่งหมายหนึ่งโดยมีความเกี่ยวข้องกับคุณภาพด้านความถูกต้องของผลที่ได้จากการวัดนะครับทำให้สามารถนำคะแนนที่ได้เนี่ยไปแปลความหมายถึงสิ่งที่มุ่งหมายจะวัดว่าวัดได้อย่างเหมาะสมและค่าที่ได้วัดเนี่ยนะครับต้องมีความแปรปรวนของความคาดเคลื่อนต่ำนะครับเพราะฉะนั้นในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะใกล้เคียงคล้ายคลึงกับความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหานะครับซึ่งเป็นการตรวจสอบความสอดคล้องของคำถามกับพฤติกรรมที่เป็นเป้าหมายของสิ่งที่จะวัดโดยผู้ประเมินเนี่ยต้องเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างของพฤติกรรมที่ต้องการจะวัดให้ชัดเจนก่อนนะครับส่วนใหญ่จะวัดพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับพุทธิพิสัยนะครับหรือสติปัญญาแล้วก็เกี่ยวข้องกับจิตใจอารมณ์ซึ่งการหาค่าความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างเนี่ยทำได้หลากหลายวิธีนะครับวิธีแรกนะครับเป็นการตรวจสอบความสอดคล้องของข้อสอบกับพฤติกรรมที่ข้อสอบฉบับนั้นต้องการจะวัดนะครับหรือจะเป็นวิธีที่2เป็นการตรวจสอบสัดส่วนของจำนวนข้อคำถามในแต่ละพฤติกรรมกับตารางวิเคราะห์หลักสูตรตามรายวิชาในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับแล้วก็วิธีที่3ก็จะเป็นการตรวจสอบโดยใช้ดุลยพินิจของผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีความรอบรู้เฉพาะเรื่องนะครับซึ่งก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีวิธีที่1นะครับในการหาค่าดัชนีความสอดคล้องระหว่างข้อคำถามกับลักษณะเฉพาะของกลุ่มพฤติกรรมหรือหาค่า IOC โดยผู้เชี่ยวชาญอย่างน้อยต้องมี3คนขึ้นไปนะครับใช้วิธีเดียวกับการวิเคราะห์ความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาที่เราเรียนในวิดีโอชุดที่แล้วที่ผ่านมานะครับซึ่งในการตรวจสอบเชิงเหตุผลโดยผู้เชี่ยวชาญเป็นการตรวจสอบโครงสร้างของแบบสอบถามโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีองค์ความรู้ด้านนั้นๆนะครับเพื่อพิจารณาว่ากรอบแนวคิดหรือว่าทฤษฎีที่นำมาใช้ในการกำหนดเป็นโครงสร้างเนี่ยในการวัดมีความเหมาะสมหรือไม่มีความคล้ายกับความเที่ยงตรงเชิงปรากฏการณ์และความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาเพียงแต่การตรวจสอบเชิงเหตุผลเป็นโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับเป็นการพิจารณาเฉพาะความเหมาะสมของโครงสร้างของแบบสอบถามแต่หากผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบทั้งเนื้อหาและโครงสร้างก็จะเข้าข่ายความเที่ยงตรงเชิงปรากฏการณ์หรือความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหามากกว่าวิธีที่2นะครับการหาดัชนีความเหมาะสมของการร่างข้อคำถามกับลักษณะเฉพาะของกลุ่มพฤติกรรมโดยให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบแบบสอบถามแบบมาตราส่วนประมาณค่า5ระดับนะครับลักษณะของคะแนนก็จะใส่ลำดับตั้งแต่5ซึ่งหมายถึงมีความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างมากที่สุดไปจนถึง1นะครับคือข้อความที่มีค่าความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างน้อยที่สุดนำค่าคะแนนหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับข้อที่ใช้ได้ก็คือข้อที่มีค่าเฉลี่ยตั้งแต่ 3.5 ขึ้นไปและค่าเฉลี่ยของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับไม่ควรเกิน 1.00 นะครับส่วนข้อที่ไม่ได้เป็นไปตามเกณฑ์ดังกล่าวก็อยู่ในดุลยพินิจว่าจะตัดทิ้งหรือต้องมีการปรับปรุงแก้ไขต่อไปวิธีที่3นะครับเป็นการตรวจสอบคะแนนรายข้อทั้งฉบับนะครับโดยการใช้ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะครับสัญลักษณ์ r x y เนี่ยนะครับหากคำถามใดมีค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์กับคะแนนรวมสูงแสดงว่าข้อคำถามดังกล่าวมีความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างสูงนะครับส่วนในวิธีที่4เป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของเครื่องมือที่สร้างขึ้นระหว่างกลุ่มตัวอย่างที่มีลักษณะตรงกับคุณลักษณะที่ต้องการศึกษากับผลการวัดจากกลุ่มที่ไม่มีคุณลักษณะตรงตามที่ศึกษานะครับโดยใช้สถิติ t-test แบบ independent นะครับก็คืออิสระจากกันนะครับโดยค่าที่ใช้ได้ก็คือค่า t-test นี่แหละนะครับต้องมีระดับนัยสำคัญที่กำหนดซึ่งก็ไม่ควรจะมากกว่า 0.05 ครับวิธีที่5นะครับการหาความสัมพันธ์ระหว่างเครื่องมือที่สร้างขึ้นนะครับหรือแบบทดสอบของเราที่สร้างขึ้นเนี่ยหาความสัมพันธ์กับแบบทดสอบ
มาตรฐานที่ใช้เป็นเกณฑ์โดยต้องเป็นแบบทดสอบที่รับกับคุณลักษณะหรือมีลักษณะโครงสร้างสอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการวัดนะครับโดยการหาค่าสัมประสิทธิสัมพันธ์แบบเพียร์สันนะครับก็คือสูตร Rxy นั่นเองเวลาที่เราพูดถึงความเที่ยงตรงตามโครงสร้างนะครับหรือว่าเชิงโครงสร้างเนี่ยนะครับมันจะหมายถึงการวัดคุณภาพของแบบทดสอบว่าตรงตามลักษณะโครงสร้างหรือวัดได้ครอบคลุมตามลักษณะโครงสร้างหรือไม่โดยที่โครงสร้างเนี่ยจะหมายถึงโครงสร้างของแบบทดสอบมาตรฐานโดยแบบทดสอบที่สร้างขึ้นจะมีมาตรฐานที่วัดลักษณะเดียวกันกับแบบทดสอบมาตรฐานหรือไม่สามารถคำนวณหาค่าความเที่ยงตรงตามโครงสร้างได้นะครับโดยใช้สูตรการคำนวณหาค่าสัมประสิทธิสัมพันธ์ของเพียร์สันดังที่กล่าวมานะครับซึ่งค่า x นะครับคือค่าคะแนนที่ได้จากแบบทดสอบที่สร้างขึ้นและค่า y คือค่าคะแนนที่ได้จากแบบสอบถามตามมาตรฐานนะครับที่วัดลักษณะเดียวกันเมื่อคำนวณค่าได้แล้วนะครับพบว่าถ้าค่าที่คำนวณได้เข้าใกล้1หมายถึงแบบทดสอบที่สร้างขึ้นนั้นมีความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างสูงในขณะเดียวกันนะครับถ้าค่าที่คำนวณได้มีค่าเข้าใกล้0แสดงว่าแบบทดสอบนั้นไม่มีความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างส่วนวิธีที่6นะครับเป็นการวิเคราะห์องค์ประกอบหรือ factors analysis นะครับเป็นวิธีที่จะทำให้ได้ข้อสอบที่ตรวจตามโครงสร้างจริงๆนะครับและก็เป็นวิธีที่น่าเชื่อถือแต่จะยุ่งยากในทางปฏิบัตินะครับเนื่องจากต้องใช้กลุ่ม try out นะครับกลุ่มนักเรียนของเราเนี่ยเป็นจำนวนมากในการวิเคราะห์และก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย